ลำดับนี้จะเป็นการได้รับถวายมือบูชาครูบาอาจารย์จากน้องๆนักรำทั้งสองคณะสองวิธีในบทเพลงแรกจังหวะตะลุงเทพีบ้านไผ่ครับI'm not afraid to die.
ผลนะครับเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราจะได้ขึ้นมาสนุกสนานกันด้านบนเวทีนะครับแต่ขออนุญาตเดี๋ยวปฏิบัติหน้าที่ของกองเชียร์สักนิดหนึ่งที่มีหน้าที่ที่จะต้องบอกกติกาในการร่วมสนุกให้กับทุกท่านที่มาร่วมสนุกนะครับคืนนี้ได้รับฟังรับทราบนะครับแล้ววงล้อยุคเดี๋ยวจัดกันเป็นรอบๆนะครับเมื่อหมดรอบได้ยินเสียงนกหวีดท่านจะต้องคืนเวทีตรงนี้ให้กับน้องๆนักดำกลับเข้ามาประจำที่แล้วก็รอฟังทางกองเชียร์สักนิดหนึ่งนะครับเมื่ออาจจะเป็นการอ่านบัตรโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือว่าชี้แจงคำสั่งใดๆตามที่ทางท่านเจ้าภาพหรือทางคณะกรรมการได้ระบุขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ขึ้นลงสลับสับเปลี่ยนกันไปเป็นรอบๆไปนะครับแล้วก็สิ่งของต้องห้ามด้านบนเวทีนะครับสิ่งของมึนเมาเหล้าเบียร์บุหรี่ยาสูบนี่ไม่อนุญาตให้ถือขึ้นมาด้านบนเวทีนะครับท่านจะสูบบุหรี่อะไรก็ขอให้หมดรอบแล้วลงไปสูบกันด้านล่างนะครับแล้วสิ่งของทุกอย่างที่จะเป็นการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมฟอร์เราไม่ถือขึ้นมาด้านบนเวทีแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับผมทางคณะกรรมการฝ่ายจัดโดยเฉพาะท่านนายกนะครับผมบอกว่ามีลำวงให้สนุกสนานก็ขอให้ได้สนุกสนานกันแบบรักใคร่สามัคคีอย่าให้มีผู้หนึ่งคนใดนะครับก่อเหตุอันไม่สงบให้เกิดขึ้นในบริเวณงานนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดฝ่าฝืนนะครับรอบบริเวณงานของเรานี้มีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกมุมทุกพื้นที่นะครับผมนะท่านจะต้องโดนจับดำเนินคดีแล้วก็ถูกเรียกร้องค่าเสียหายด้วยการออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการจัดงานของทางวัดด้วยนะครับยังไงก็ขอให้ท่านสนุกสนานกันแบบรักใคร่สามัคคีนะครับอาจจะมีการตกกระทั่งกันบ้างก็อย่าเดือดถือยศานะครับให้อภัยร่วมสนุกซึ่งกันและกันนะครับเอาละครับผมได้เวลาที่จะทักทายนะครับวันนี้หลายๆคนแอบเห็นนะแต่งตัวมิดชิดรัดกุมกว่าเมื่อคืนกันเยอะเลยนะเมื่อคืนนี่เป็นบทเรียนไงห้าวห้าวนะวันนี้ใส่เสื้อกันหนาวกันมาเป็นแถวเลยนะครับพวกเราแต่งมิดชิดกันได้แต่ว่าน้องๆนางรำต้องคงคอนเซปต์ไว้ไงหนาวไม่เป็นไรขอสวยไว้ก่อนว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวพอออกกำลังกายด้านบนเวทีกันหลายๆรอบเยอะๆเข้าเดี๋ยวก็หายหนาวไปเองฉะนั้นแล้วก็เชื้อเชิญทุกท่านนะครับขึ้นมาออกกำลังกายคลายหนาวกันด้านบนเวทีด้วยรอบหวานนะครับระบบย้อนยุคกับพวกเราแจ็ควินแบงและน้องๆนางรำนะครับYeah.
ไม่ต้องกลับคืนมาควรจะไปไหมล่ะ
ที่กินถึงที่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่